ลซ่าขี่รถไฟไปไหนเอลซ่าไปไหนคะไปหาหิมะเหรอโอ้ขี่รถไฟไปเมืองหิมะเหรอเอลซ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเอลซ่าเป็นเมืองหิมะเหรอคะเอลซ่าโอ้จับพวงมาลัยดีๆจับพวงมาลัยดีๆโอ้น้องโยขี่รถไฟด้วยโอ้โหหนูขับรถไฟได้ด้วยเหรอหนูขับรถไฟได้ด้วยเหรอคะเก่งจังเลยอะเปียโนไม่ได้เรื่องเลยอะไรซอฟๆมันไม่เล่นหรอกโอ้โหรถไฟโอ้โหโอ้โหเอลซ่าเอลซ่าเอลซ่าขี่รถไฟเหรอคะเอลซ่าโอ้โหเอลซ่าเป็นเมือง